ครับหลังจากที่พายุใต้ฝุ่นเทมบินพัดถล่มฟิลิปปินส์นะครับจนมีผู้เสียชีวิตกว่า100คนครับล่าสุดนะครับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงครับให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและคลื่นลมแรงครับจากอิทธิพลของพายุใต้ฝุ่นเทมบินที่จะเคลื่อนเข้าสู่อ่าวไทยในวันนี้นะครับภาพจากกล้องมุมสูงนะครับก็ทำให้เห็นสภาพความเสียหายและก็สร้างปรักหักพังของธรรมสถานหาดทรายแก้วตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับที่อยู่ริมชายฝั่งทะเลอ่าวไทยเกือบทั้งหมดก่อนหน้านี้ธรรมสถานแห่งนี้มีเนื้อที่ริมทะเลกว่า80 ไร่ครับแต่ว่าประสบปัญหาคลื่นลมแรงซัดถล่มต่อเนื่องทุกปีทำให้ปัจจุบันที่ดินของธรรมสถานแห่งนี้เหลือเพียงแค่2 ไร่เศษเท่านั้นขณะที่ผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็กล่าวว่าขณะนี้พายุไต้ฝุ่นเทมบินบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางกำลังเคลื่อนตัวมาทางตะวันตกและจะเคลื่อนลงอ่าวไทยในวันนี้ครับส่วนชาวประมงพื้นบ้านใน6 อำเภอของจังหวัดปัตตานีนะครับที่อยู่ติดกับริมทะเลนับ 1,000 ลำไม่สามารถออกทำการประมงได้และบางส่วนครับยังต้องนำเรือขึ้นฝั่งเพื่อหลบลมมรสุมด้วยส่วนรายละเอียดนะครับสามารถที่จะติดตามได้นะครับในช่วงดินน้ำล้นฝนนะครับโดยที่คุณวีริศ หุ่นเจริญก็เตรียมที่จะมีการรายงานให้ทราบด้วยนะครับคุณผู้ชมคะ